สัญญาณก่อนร่างกายพังจากการทำงานหนักบางคนคิดว่าตัวเองแค่เหนื่อยจากงานแต่จริงๆร่างกายกำลังใกล้ถึงขีดจำกัดสัญญาณที่พบได้บ่อยเช่นตื่นมาแล้วยังเหนื่อยไม่มีแรงจะเริ่มวันใหม่อารมณ์แปรปรวนง่ายขึ้นสมาธิสั้นลงและป่วยเล็กๆน้อยๆบ่อยทั้งหมดนี้เกิดตอนร่างกายพักไม่พอแต่เรายังฝืนใช้พลังต่อถ้าปล่อยไว้นานทั้งร่างกายและจิตใจจะเริ่มถดถอยการพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการซ่อมตัวเอง